สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Young Survivors รุ่นนี้ต้องรอดครับ โดยมูลนิธิ SCG และวันนี้ผมยุทธนาบุญอ้อมรับหน้าที่พิธีกรนะครับ ซึ่งหลายคนเรียกผมว่าป่าเต็ดครับ จริงๆแล้วรุ่นไหนก็ต้องรอดหมดแล้วเนอะไม่ว่าจะรุ่นนี้หรือรุ่นผมซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็ได้ซึ่งวันนี้ก็น้องๆทั้ง 4 คนก็จะมาร่วมรอดไปด้วยกันกับเรานะครับ มีคริสมอนเดรกและก็นีโอผมว่าเริ่มอย่างนี้ก่อนดีกว่าเพื่อเป็นการทำความรู้จักกันให้มากขึ้นเราพูดกันเรื่องรุ่นก็เลยอยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยรุ่นไหนกันบ้างเกิดปี 38 ครับ วงดังยุคคุณวัยรุ่นคือ Body Slam Potato Silly Fool ครับเขาจับรุ่นได้รุ่นต่อไปครับคุณม่อนว่าไงฮะครับผมม่อนเกิดปี 2540 ครับอายุ 25 ครับผมรุ่นราวคราวเดียวกันเลยผมว่าใช่คล้ายกันเลยครับผมเกิด 2543 ครับอายุ 21 ครับผมน้องอายุ 21 แต่แนวเพลงน้องไม่เหมือนพวกเราฉีกเลยที่ผมตั้งใจว่ามันต้องออกมาสายแบบว่าฮิปฮอปเยอะอะไรอย่างนี้ป่ะฮะผมก็จะประมาณแบบ Elvis Presley อะไรเดี๋ยวเอลวิสเพสลีย์ไม่โยก In the hill dog มันได้เริ่มไม่มั่นใจว่าผมจะรอดจริงหรือเปล่าเลยเราจะช่วยกันส่วนผมครับเกิดปีมะเสงนะครับหรือปี 2544 ปีงูเล็กอายุเท่าไหร่ผมนะครับ 21 ปีแล้ว3วงที่ผมชอบเนี่ยมีวงแหวนวงเวียนใหญ่แล้วก็วงสวิงครับมึงออกไปเล่นตรงโน้นผมรู้สึกว่าผมตัดสินใจผิดจริงๆมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเขามอบหมายให้ผมทำหน้าที่เป็นมาสเตอร์ผมเองก็ทำงานในแวดวงของสื่อมวลชนมาโดยตลอดนะฮะดังนั้นก็เลยคิดว่าจะมาชวนน้องพูดคุยกันเรื่องของการสื่อสารการสื่อสารที่ดีในมุมมองของพวกคุณเนี่ยคืออะไรครับคนพูดก็ต้องเป็นผู้พูดที่ดีผู้ฟังก็ต้องรับฟังแล้วแบบไม่ใช่แค่ฟังนะครับต้องฟังแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผู้พูดอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าการสื่อสารที่ดีคือการที่ทำให้อีกฝ่ายเข้าใจว่าเราจะสื่ออะไรเฮ้ยดีๆก็เท่ขึ้นมาซะอย่างนั้นการสื่อสารที่ดีมันต้องมี2ทางเราพูดออกไปเราส่งสารออกไปแล้วในขณะเดียวกันมีผู้รับฟังรับสารของเราแล้วเราเองก็ต้องรับสารที่สะท้อนกลับมาด้วยการสื่อสารมันถึงจะสมบูรณ์แบบดังนั้นโซเชียลสกิลแรกที่ต้องใช้เลยคือการทำงานร่วมกันกับคนอื่นการอยู่ร่วมกันในสังคมและ collaboration อันนี้สำคัญมากพี่ไม่สามารถออกแบบเวทีได้พี่ไม่สามารถทำ lighting designer ได้พี่มีแต่ไอเดียว่าพี่อยากทำเทศกาลดนตรีแบบเนี้ยเหมาะกับผู้คนแบบเนี้ยพี่ก็ต้องไปเลือก production designer ที่เก่งที่สุดมาเห็นตรงกันบ้างเห็นไม่ตรงกันบ้างการที่เราสามารถที่จะรวบรวมความคิดที่แตกต่างสามารถทำงานกับคนรอบข้างได้โดยไม่มีปัญหาเนี่ยมันส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้ทำให้ถ้าพูดง่ายๆเหมือนโตไปไม่ไร้เพื่อนนะทุกวันนี้เวลาที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรก็ตามเนี่ยด้วยทักษะที่เราวางไว้ตั้งแต่เริ่มต้นทำงานมันทำให้เราสนุกสนานไปกับเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะมาจากกลุ่มไหนบริษัทใดหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยทำงานร่วมกับเราได้อย่างสะดวกอันนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างนี้ได้หมายความว่า Big Mountain เนี่ยเป็นการทำงานที่สเกลใหญ่มากการเกิดเรื่อง Generation Gap มันมีไหมครับแล้วเวลาเกิดปัญหาเนี้ยป่าใช้วิธีการยังไงครับใช่เลยครับ Generation Gap เนี่ยมีปัญหามากโดยเฉพาะเวลาเข้าไปสู่แวดวงการทำงานที่มันเต็มไปด้วยผู้มีประสบการณ์มากมายถ้าเราพูดแบบที่เราไม่เข้าใจทักษะในการที่จะสื่อสารกับคนต่างแกปไอเดียของเราเนี่ยที่เราคิดว่าดีแล้วนะแต่พอพูดไปพี่ๆเขาจะแบบบ้าใครก็จะทำอย่างนี้กันเป็นไปไม่ได้หรอกเวลาเราคุยกับคนรุ่นใหญ่กว่าเราต้องทำให้พี่เขารู้สึกว่าไอเดียนี้ไม่ว่ามันจะแปลกประหลาดแค่ไหนนะแต่มันเป็นไอเดียของพี่เขาไม่ใช่ไอเดียของเราคือคุยกันไปเรื่อยๆแล้วให้เขารู้สึกว่าวิธีนี้จริงๆแล้วเขาเป็นคนคิดคือเหมือนกับถามฟังความเห็นของเขาแล้วเราค่อยๆตะล่อมให้ความเห็นของเขาเนี่ยกลายมาเป็นอย่างนี้มันต้องเวทีเลื่อนใช่ป่ะพี่โอ้โหไอเดียพี่เจ๋งมากเลยว่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นไอเดียที่มาจากใช่แล้วผมขอถามเพิ่มในการแบบเซนส์ในการทำงานได้ไหมครับป่าได้ครับว่ามันแบบมันต้องฝึกยังไงพี่โตมากับคำว่า common sense นะแปลว่าอะไรครับป่าแปลว่าอะไรครับป่าดีเป็นคำถามที่ดีอันนี้พี่ชื่นชมนะคือเมื่อไม่รู้ต้องถามเลยสตีฟจ็อบส์เคยพูดไว้ stay foolish stay hungry นั่นหนักเลยครับป่านี่ไม่รู้เรื่องหนักเลยเราต้องเชื่อว่าเรายังโง่และเรายังหิวเราจะขวนขวายหาข้อมูลให้เราฉลาดขึ้น common sense ในความหมายของพี่ก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเราอะส
สมมติเราสร้างคอนเสิร์ตขึ้นมาสักอันหนึ่งเราทำตัวเป็นคนที่เราอยากให้เขามาดูอะหรืออย่างงานหนึ่งที่ใช้ common sense เยอะมากในตอนทำงาน ตอนที่พี่เริ่มทำ Fat Radio แล้วก็ Fat Festival นะครับคือตอนทำ Fast Radio เนี่ยเราก็เปิดเพลงแบบที่คลื่นอื่นไม่เปิด ซึ่งเราก็มั่นใจว่าโอ้โหมันเท่มาก แต่ในที่สุดแล้วมันก็พบว่าที่คลื่นอื่นเขาไม่เปิดเนี่ยเพราะว่าคนฟังมันน้อยเขาเลยไม่ค่อยเปิด ในเชิงธุรกิจเนี่ยมันอยู่ไม่ค่อยได้ เราก็เลยทำงาน Fast Festival ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัวที่จะสร้างรายได้ให้กับตัว Fast Radio อีกทีหนึ่งเพลงที่เราเปิดอยู่ส่วนใหญ่ณวันนั้นนะ Two Days Ago Kid Groove Rider วันนั้นไม่ค่อยมีคนรู้จัก คนน่าจะอยากเห็นนะต้องมีเวทีให้เขาแสดง ถ้าเขาไปดูแล้วเขาชอบเขาน่าจะอยากไปซื้อซีดีไปซื้อเทปอะแล้ววงเหล่านี้ยุคนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีที่ให้วางเทปวางซีดีขาย เราก็เลยให้เขามาเปิดบูธขายซีดีขายเทปด้วย เมื่อดูวงดนตรีเสร็จชอบก็เดินไปซื้อของก็ได้เจอตัวจริง น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีที่ใช้คอมมอนเซนส์ล้วนๆว่า คนดูน่าจะชอบอะไรแบบนี้ จากการเลิร์นแบบนี้มันเลยทำให้เราเอิร์นได้ เพราะว่าเราไม่ทำแบบเดิม ได้ฟังประวัติการโชคโชนของป๋ามา ก็พอสมควรแล้วนะครับทำให้ผมอยากรู้ว่าจริงๆเนี่ยกว่าจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยเราต้องมีความเป็นผู้นำการที่ป๋าจะปกครองคนเนี่ยป๋าทำได้ไงครับเพราะว่าทุกวันนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งคือเด็กส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยกล้าเข้าหาผู้ใหญ่อะไรเงี้ย คำตอบมันอยู่ในคำถามนีโอบอกว่านีโอไม่กล้าเดินไปปรึกษาผู้ใหญ่ เพราะว่า ใช่ครับ กลัวเพราะว่าเขินเมื่อเรารู้เนี่ยเราก็ต้องไม่ทำตัวให้น้องๆเขินหรือกลัวเราพี่ยกตัวอย่างอันหนึ่งแล้วกันแล้วมันเป็นวันที่แบบพลิกโลกสำหรับพี่เลยตอนนั้นเนี่ยพี่เพิ่งเริ่มเป็นครีเอทีฟใหม่ๆที่ A-Time Media แล้วก็ประชุมกับลูกค้าท่านหนึ่งซึ่งแบบเป็นผู้บริหารระดับสูงคือเป็นรุ่นใหญ่ของวงการเลยแล้วเราก็พรีเซนต์งานไปแต่ว่าพี่ผู้บริหารท่านนั้นนะพบข้อบกพร่องบางอย่างแล้วอยากจะคอมเมนต์เราแต่แทนที่เขาจะเริ่มต้นด้วยการคอมเมนต์เลยว่าน้องพี่ว่าอันเนี้ยไม่ดีเขาเริ่มต้นด้วยคำว่าผมอาจจะผิดก็ได้นะครับแต่ความเห็นผมคือแค่ไอ้คำแรกที่บอกว่าผมอาจจะผิดก็ได้อะมัน break the ice เลยอ่ะมันทำลายทุกอย่างเขาทำให้เราเห็นว่าความเห็นของเขาอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องถูกเสมอไปพอเขาเริ่มต้นประโยคนี้เราหูผึ่งเลยเราฟังไหนพี่ว่ายังไงครับ เด็กก็ฟังได้นะครับแชร์ได้จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กมันอยู่ที่ว่าการฟังกันมากกว่าใช่ไหมครับป๋า ใช่ใช่ นี่ไงพูดแล้วมันอัจฉริยะจริงเลยว่ะอัจฉริยะจริงเลยว่ะ เฮ้ยอันเนี้ยมึงต้องให้พวกกูพูด มึงต้องให้พวกกูพูด มึงต้องให้พวกกูพูด ไหนๆเราเรียนเรื่องการแบบเอาตัวเองรอดแล้วเนี่ย โอเคครับ ป๋าผมเคยเห็นป๋าทำดีเจสมมุติว่าเราเจอแบบสถานการณ์เจออะไรผิดพลาดเราจะมีวิธีแก้ไงครับ อาชีพดีเจเป็นอาชีพที่ต้องอยู่กับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตลอดเวลา แต่ว่าสิ่งที่พี่เรียนรู้เนี่ยพี่ไปเรียนรู้จากหนังเรื่อง Good Morning เวียดนาม ในเรื่องพระเอกเขาเป็นดีเจใหม่แบบดังมากแล้วเพิ่งมาจัดรายการที่สถานีนี้แต่ไอ้แผ่นเสียงเนี่ยมันจะมีสปีดเร็วกับสปีดช้าปรากฏว่าเขาเอาแผ่นสปีดช้าไปวางไว้แต่เปิดที่สปีดเร็ว ซึ่งมันเลยทำให้พอเปิดปุ๊บเพลงมันก็เลยกลายเป็นชิปมังก์มันจะอย่างเงี้ยเสียงมันจะแหลมๆอย่างเงี้ยทุกคนในห้องส่งก็ตกใจแย่แล้วจะทำยังไงดี คนดีเขาก็เบาเสียงเพลงลงเปิดไมค์ก็พูดเร็วไปด้วยเลยสวัสดีครับเราก็มาในนี้วันนี้ผมเปิดแผ่นเสียงผิดสปีดนะครับเราจะค่อยๆรีให้สปีดมันช้าลงอ๋อดีช้าเกินไปเอากลับขึ้นมาเร็วไปอีกทีนึงทำอย่างเงี้ยจนในที่สุดแล้วกลายเป็นสปีดปกติรายการก็ดำเนินต่อไป คือวันนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือผิดไม่เป็นไรผิดแล้วมองมาที่ปัญหาแล้วแก้ปัญหานั้นโฟกัสที่ปัญหาไม่ต้องกลัวเสียหน้าไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มปัญหาอยู่ตรงไหนแก้ที่ปัญหานั้น แล้วถ้าเทียบระหว่างดีเจกับพิธีกรล่ะครับ หลักคิดมันจะต่างกันนะการเป็นดีเจมันจะต้องหูตาฉับไวแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เยอะหน่อย การเป็นพิธีกรก็คือรับรู้บทบาทของเราและรับฟังเพื่อนร่วมงานที่เขาให้คำแนะนำมาเนื่องจากวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ทักษะในการสื่อสารกันขอเช็คความเข้าใจหน่อย ครับ คุณคิดว่าการสัมภาษณ์อะไรคือเรื่องที่สำคัญที่สุด จากที่ดูป๋าเต็ดทอล์กมา คือเราเนี่ยต้องพยายามเป็นเพื่อนกับคู่สัมภาษณ์เราให้ได้ ผมว่าวิธีการแบบสัมภาษณ์ที่ดีเลยคือเราต้องฟังเขาฟังเขาแล้วแบบคิดคำตอบต่อจากเขาเนี่ย เหมือนการดึง personality คนนั้นออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เราได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของ เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาใช่ ผมถูกสอนมา ครับ ผมอาจจะผิดก็ได้ ทุกทับเลยเว้ย ผมว่ามันขึ้นอยู่กับทัศนคติด้วยครับ เราต้องเปิดรับฟัง ผมว่าการฟังเขาจริง ๆ ครับแบบทัศนคติเปิด ทั้ง 4 คนตอบมานี่ใช่หมดเลยนะครับ ถ้าพี่จะเสริมก็คือว่าเราต้องรู้ว่าใครคือคนดูรายการนี้แล้วเราจะได้ถามแทนใจเขาได้ ดีเลยอ่ะ คือผมว่าถ้าเราเอาแง่คิดต่างๆที่ป๋าพูดบวกกับที่เราพูดกันเมื่อกี้มาลองใช้ดูบ้างอาจจะเป็นพิธีกรที่ดีขึ้นก็ได้นะ ผมว่าลองเลย เอาเลยเหรอ พวกเราทั้ง 4 คนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ถามคำถามป๋าซึ่งเป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าป๋าไม่เคยถูกถามที่ไหนมาก่อนเลย
อ่ะผมตั้งความหวังไว้สูงมากจากทั้ง 4 คน แต่ว่าเพื่อให้ได้บรรยากาศเราต้องนั่งกันตัว ตัว สร้างบรรยากาศให้มันเครียดๆเดี๋ยวผมจะรอดูว่าคุณจะถามอะไรผมบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยวิเคราะห์คอมเมนต์กันแล้วกันว่าแต่ละคนถามเป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ในรายการป๋าเต็ดทอล์กเนี่ยผมเป็นคนถามมาเยอะแล้ว วันนี้ผมจะเป็นคนตอบดูบ้างครับ ในช่วงยังอยากทอล์ก สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับป๋าครับ วันนี้เราก็เชิญป๋าเต้ยุทธนาบุญเลิศนะครับมาร่วมรายการ บุญเลิศใครวะ นี่มุกใช่ไหม มุกครับมุกครับ เริ่มที่คำถามแรกเลยแล้วกันนะครับ สมควรครับไม่ควรเริ่มจากที่คำถามที่2แล้วมีคำถามว่า คำถามง่ายๆก่อนเลยก็ได้ครับป๋าถ้า ครับ ป๋ามีเงิน1 ล้านบาทเนี่ยจะทำอะไร ง่ายๆเลยครับรอเลยครับ ทำอะไรอะ มอบให้ภรรยาครับ โอ้โหไปกด อันนี้เป็นเพราะภรรยาดูอยู่ใช่ไหมครับ ไม่ครับภรรยาอยู่ในใจผมเสมอครับ นี่ โอ้ my god ป๋าครับ respect ครับ respect ถ้าเลือกรักได้อย่างหนึ่งนะครับป๋าจะเลือกรักอะไรครับ1นะครับรักแร้ดำนะครับ2รักแร้เปียก3คือรักแร้เหม็นครับ รักแร้ดำครับ คือรักแร้เปียกและรักแร้เหม็นเนี่ยมันเป็นอาการทางกายภาพที่ไม่ดีทั้งคู่นะครับเหม็นเนี่ยมันรบกวนคนอื่น เปียกเนี่ยทำให้เราระคายเคืองดำไม่มีอะไรเสียเลยนะครับ อ๋อโอเคถือว่าตอบได้ดีผมก็ข้ามว่าป๋าตอบรักแร้ดำไปแหละ คำว่ากลัวเมียในพจนานุกรมของป๋าเต็ดเนี่ยมีไหมครับ อยู่ที่หน้าปกเลยครับ ก็พจนานุกรมของผมเนี่ยพิมพ์ที่ปกว่ากลัวเมียครับ กลัวเมียครับ ดวงตาที่ดี หูที่ดี หน้าตาดีป๋าเลือกอะไรครับ โอ้หน้าตานี้ไม่ใช่แน่ๆตัดทิ้งไปได้เลย เมื่อถึงวัยนี้แล้วผมเลือกหูครับ เพราะว่า ยิ่งเรามีประสบการณ์เยอะขึ้น เราพบว่าการฟังมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรได้มากกว่าแค่เห็น ทักษะการฟังมันเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเกิดเหตุการณ์นะครับป๋าปวดอึมากๆ แล้วห้องน้ำเต็มป๋าจะใช้วิธีแก้ปัญหาไงครับนี่คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ผมก็ต้องเคาะประตูแล้วล่ะครับ ผมก็บอกมันไม่ได้แล้วครับมันมาแล้ว ผมอาจจะบอกว่าผมกำลังจะอาเจียน แล้วผมเป็นโรคติดต่อขั้นร้ายแรง คนที่อยู่ในรัศมี 3 เมตรรอบตัวผมจะติดเชื้อนี่ไปหมด นี่คือฝีดาดลิงเวอร์ชั่นล่าสุด ดี ถ้าโลกแตกวันหนึ่งผู้หญิงในวงการบันเทิง 3 คนที่ป๋าเต็ดอยากอยู่ด้วยในเวลานั้นคือใครครับ โอ้โหขนลุกเลย คนแรกโอปอครับ โอปอนี่เป็นรุ่นน้อง คนที่ 2 ก้อยรัชวิน ก้อยรัชวินก้อยรัชวินก็เป็นรุ่นน้องที่นิเทศจุฬาอีกคนหนึงนะฮะ ส่วนใหญ่ป๋านี่จะชอบรุ่นน้อง คือเราเอาคน ไม่ใช่ครับหมายถึงความหมายคือชอบอยู่กับรุ่นน้องหมายถึงว่าที่รู้จักกันใช่ไหมครับ เราเอาคนที่ภรรยาผมไว้ใจที่สุด คนที่ 3 นะฮะ คุณพิสมัยวิไลศักดิ์เลยครับ คือเมื่อเราต้องอยู่กันเหลือน้อยๆ เราต้องการผู้ที่มีประสบการณ์คอยชี้นำชื่อ 3 คนนี้ไปผมรอดแล้ว โอเค อ่ะป๋าครับ ครับ ถ้าได้พร1 ข้อเกี่ยวกับอนาคตเนี่ยถามอะไรก็ได้ป๋าจะถามเรื่องอะไรครับ ทำอย่างไรผมจะได้อยู่กับภรรยาอย่างนี้ไปตลอดชั่วชีวิตครับกูจะทำคะแนนไปถึงไหนวะเนี่ย ผมรู้ว่าป๋าเต้นเนี่ยมีลูกสาวด้วย ใช่ครับ ป๋านี่ห่วงลูกสาวไหม โอ้โห ไม่ห่วงเลยนะ ลูกสาวป๋าจะมีแฟนเนี่ยก็คือไม่ว่าอะไร ไม่น่าจะใช่แบบคุณแต่ว่าที่เหลือโอเค ที่เหลือโอเค สมมติว่ามีข้าวของอยู่ในบ้านครับป๋าเป็นข้าวของอยู่ในบ้านทั้งหมด ถ้าเปรียบเทียบว่าป๋าเป็นสิ่งของสิ่งหนึ่งในบ้านป๋าคิดว่าป๋าเป็นสิ่งของอะไรในบ้าน เพราะอะไรครับ โซฟาตัวใหญ่ ๆ แล้วกัน โซฟาตัวใหญ่ มุมที่ผมชอบที่สุดในบ้านคือโซฟา ดังนั้นถ้าเกิดผมจะกลายเป็นสิ่งของ ผมก็ขอไปตั้งอยู่ในมุมที่ผมชอบที่สุด ขอบคุณมากครับ ขอบคุณป๋ามากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับที่มาดูยังอยากท้อนะครับกับพี่ป๋าของเรานะครับ พี่ป๋า ขอบคุณครับ ผมชอบฉายานี้มากครับ สวัสดีครับ การโดนสัมภาษณ์นี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะ ด้วยเวลาเตรียมงานที่มีค่อนข้างจำกัดของแต่ละคนเนี่ยและทำออกมาได้ในระดับที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ถือว่าทำได้ดีทั้ง 4 คนนะเราต้องขอชื่นชมก่อน
แต่ละคนก็อาจจะมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงแตกต่างกันออกไป ครับ กรณีของเดรกมีความประหม่าค่อนข้างสูง ดูขาดความมั่นใจนีโอ ครับ พี่ว่านีโอมีคาแรคเตอร์ของผู้ที่จะเป็นพิธีกรรายการสนุกได้นะ เฮ้ย ฟังไว้นะทุกคน นี่เลยนะบอน ครับ เฮ้ยมอนนี่ก็เก่งนะครับมีความแบบคิปขู่ นี่ซึ่งดีมันทำให้แขกรับเชิญรู้สึกมั่นใจ รู้สึกได้ว่าอ่ะเขาอยู่ในมือของคนที่เอารายการนี้อยู่แน่นอน นี่เฮ้ยดูดีว่ะ คริสนี่โอ้โหก็มืออาชีพเลยอ่ะเฮ้ยจริงโอ้โหรู้สึกว่าถ้าเกิดคริสทำรายการท้อแบบนี้แล้วเชิญผมไปนี่แบบผมตอบรับทันทีโอ้ยผมจริงแล้วป่าเต้ท้อเป็นพิธีกรคู่อะไรอย่างนี้ โอ้ คู่ผมละป๋า ฮะ มึงไปทำอะไร ไม่ มันเครียดเกินไง เอาไปเป็นความสนุกเขาเรียกกลมกล่อม โอเค หลังจากที่เราได้เห็นผลงานของทั้ง 4 คนอย่างที่บอกนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเวลาจำกัดนะครับ แต่ว่าทั้ง 4 คนก็มี soft skill นะครับ รู้ว่าถามใครควรจะใช้ข้อมูลแบบไหนถามในลักษณะไหนนะฮะแต่โจทย์ข้อนี้มันง่ายเกินไป ครับ โจทย์ข้อต่อไปคุณจะต้องไปสัมภาษณ์คนที่คุณไม่รู้จักมาก่อน ไม่รู้จักไม่พอ เขาตั้งใจมาหลอกคุณอีกด้วย เฮ้ย เราจะไปพบกับโจทย์ข้อต่อไป ดูสิครับว่า 4 คนนี้จะเอาตัวรอดได้ไหมในสืบจากโสด รูปแบบง่ายๆครับ เราจะใช้โสตทัศนศึกษาเนี่ยทั้งหูฟังทั้งตาดู เพื่อจะพิสูจน์ให้ได้ว่าความลับที่ซ่อนไว้ในปรัชนีของเรา มันอยู่ตรงไหนอยู่ที่ใคร เดี๋ยวผมจะเชิญปรัชนีออกมา คุณมีเวลาคนละ1 นาที ถามข้อมูลให้เป็นประโยชน์ที่สุด แล้วทายให้ได้ว่าปรัชนีคนไหนคือคนที่กลุ่มความลับนั้นไว้ ขอเชิญพบกับปรัชนีของเราทั้ง 3 ท่านณบัดนี้ เบอร์หนึ่งชื่อว่าโตไม่โตกูโชดะ หมายเลข2มาเล่นๆม้วนโลหมายเลข3เคอรี่สุ่มเคอรี่เคอรี่ฟิชเคอรี่เคอรี่ฟิชฟิช เอาจริงๆนะ ตอนนี้ผมหนักใจแทนคุณทั้ง 4 คนมาก ดูไม่มีใครน่าเชื่อถือสักคนเลยฮะ ครับ ทั้ง 3 คนนี้เนี่ยนะครับเขามีอยู่คนหนึ่งเขากุมความลับไว้ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่คนไทยทุกคนจะให้ความสำคัญมากๆ เดือนละ 2 ครั้ง แน่ ใน 3 คนนี้นะครับ มีปรัชนีอยู่ท่านหนึ่งถูกลอตเตอรี่ทุกงวดมา 1 ปีเต็ม เราดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะดูยากหน่อยดังนั้น ทั้ง 4 ท่านจะมีเวลาคนละ 1 นาที ได้ครับ ถามคำถามให้ได้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์ที่สุด เริ่มที่ ไม่ครับป๋า ตอนเนี้ยหัวสมองผมอะว่างเหมือนกระดาษเลยครับ ผมเริ่มที่ม่อนเลยครับดูมากในคลิปคูลสุดๆ 1 นาทีแล้วพร้อมไหมครับ พร้อมครับ เริ่มต้นเลยครับ เบอร์หนึ่งครับ ปกติคุณฝันบ่อยไหมครับ ฝันบ่อยค่ะ เรื่องโลงศพฉันเป็นคนฝันเห็นโลงศพบ่อยมากเลย เบอร์ 2 ครับ คุณเห็นกระดาษแผ่นเนี้ยคุณเห็นอะไรจากแผ่นนี้ไหม ถ้าเห็นจากนี้ถ้าตีเป็นตัวเลขคือความว่าศูนย์คือความว่างเปล่าค่ะ เฮ้ย มีแวว แล้วจะบอกว่าศูนย์ไม่พอจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยม04แน่นอนค่ะ คนนี้บอกว่าตีความหมายดี เบอร์ 3 ครับ ค่ะตรงนี้ค่ะเตรียมเล่นเลย ปกติคุณซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนครับ เดินผ่านมาแล้วเขาเรียกก็คือซื้อเลย ซื้อเลยอะครับ ใช่ แล้วปกติเลขที่คุณอยากได้เนี่ยมาจากไหน บางทีเราเห็นอะไรแบบแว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 บความผ่าแวบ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 ไม่ได้ หมดเวลา ดูลักษณะการถามของม่อนเนี่ยจะดูว่าเซนส์ในการตีตัวเลขของแต่ละคนเป็นยังไงใช่ไหม ครับ มีไหมมีอะไรในใจยัง มีคนที่เล็งไว้ครับ เล็กไว้แบบไหน แบบไหน แบบไหนแบบไหน จะให้พูดมาเลย ถ้าจริงๆ ถ้าชอบเนี่ยชอบเลข 2 เพราะว่าตุ้มสุด เราไปท่านที่ 2 บ้างนะครับ ครับ มาคริสดูบ้างสิเริ่มเลยครับ ถามทุกท่านเลยครับ ตอบทีละคน มองมาที่ป่าเต็ดครับ ค่ะ ค่ะ ตีความเลขให้ผมฟังหน่อยครับ เริ่มเลยเหรอคะ เริ่มเลยครับ 10ค่ะ มาจาก สูงเพรียวแล้วก็ จ้ะ ดูกลมๆสวยๆ อ่ะ10ครับ 88 ค่ะ 88 ยังไงครับ 8 คืออินฟินิตี้ ครับ มาจากแว่น
แว่นตาแล้วก็ป่าน่าจะเป็นคนจีนหรือเปล่าตัวเลข8ของคนจีนนี่คือหวัดเจี้ยม87ค่ะ 87ยังไง 8เต็กคือ787เท่านั้นค่ะจอ พูดชื่อคนใบ้หวยชื่อดังในประเทศไทยให้ผมฟังหน่อยครับคนละชื่อ แม่น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง แม่มันหนึ่งเป็นอะไรใช่ไหมไอ้ไข่ค่ะดิฉันเองค่ะที่ว่าเก่งเพราะดิฉันถูกทุกงวดค่ะ หมดเวลาแล้วโอ้เป็นคำถามที่ดีมากอันนี้นี่ใช้เทคนิคคนละแบบกับม่อนเนี่ยเขาจะถามแบบแต่ละคนคำถามไม่เหมือนกัน ค่ะ คริสนี่ใช้ถามคำถามเดียวกัน แล้วฟังคำตอบทั้ง 3 คนแล้วเปรียบเทียบกัน อย่างหนึ่งที่ผมว่าเขาไม่ใช่แน่นอน คือเลข อย่างนั้นเลยเหรอ 3 ผมว่าเขา เฮ้ย ไม่ได้เป็นคนซื้อลอตเตอรี่ถูกทุกงวดแน่นอน เพราะคำถามที่ผมถามไปคือผมจะถามเน้นเร็วให้ตอบเร็ว สุดท้ายเขาที่คำตอบไม่ทัน เลยไปที่ตัวเองซะเลย รู้จริง ก็คือทีตัวเองเป็นแม่น้ำหนึ่งซะเลย อันนี้เป็นความเห็นของคริสคนอื่นอาจจะไม่ได้เห็ คน รับ อย่างนี้ก็ได้ ครับ เราก็เลยจะไปที่คุณเดรก1 นาทีเริ่มต้น ผมก็ถามทั้ง 3 คนนะครับ คุณมองในนี้แล้วคุณเห็นเลขอะไรบ้างครับ ก็ 40ไงคะ 40 11ค่ะ 11 มองแต่ภาพเพราะชอบตีภาพมากกว่าเลข เอ้ยคำถามที่ 2 นะครับ ถูกครั้งหนึงเนี่ยได้คนละเท่าไหร่โดยรวม 3,000 ค่ะ แล้วทั้งงวดค่ะ2ตัวก็ 2,000 เคยได้มากสุดคือ 30,000 บาทค่ะ ปกติแบ่งเงินกับใครบ้าง ไม่แบ่งค่ะ คนเดียวเลยค่ะ บางส่วนของหนูก็คือจะแบ่งเป็นทำบุญเพราะส่วนมากถ้าเราไปขอปุ๊บถ้าถูกมาปั๊บก็คือจะทำบุญ ตอนแรกจะเลือกเบอร์ 2กูไม่เลือกคำถามนี้แหละ ทำบุญเช่นกันค่ะ ยิ่งเราถูกเราทำบุญงวดต่อไปเราก็จะถูกต่อเนื่อง ก็คือแบบไม่บอกใครเลยอะไรอย่างงี้ป่ะมีป่ะ ไม่ ไม่ บบ อ อก กบอกเลข ไม่ เพื่ บ อน อกเลย ไม่แต่ว่าจะลง IG Story บ้านหนูแล้วนะจ๊ะไม่บอกแต่ไม่บ ไม่บ อ อก กใคร หมดเวลาเทคนิคการถามของเดรกนี่ไม่น่าเชื่อนะดูรู้จริงเรื่องลอตเตอรี่เหมือนกันมีใครที่ดูใกล้เคียงบ้างไหม ผมคิดเหมือนพี่คิดครับ ผมตัดเบอร์ 3 ออกไปเลย มาดูคำถามที่เหลือจากนิโอนะครับ ได้ 1 นา ครับ ทีเริ่มต้นครับ ผมถามเบอร์ 2กันเลยครับเวลาลงสตอรี่แล้วคนรีพลายมาเยอะไหมครับ รีพายเยอะสิคะโอ้โหเพราะเราแท็กเพื่อนเยอะนี่ค่ะ โอเคครับ แล้วเอาเงินไปทำบุญที่ไหนครับ ทำบุญที่วัดค่ะ วัดอะไรครับ อยากจะรู้เหรอคะไปทำบุญด้วยกันไหมคะไปด้วยกันไหมคะไปบุญไหมคะ ถูกหวยทุกคนอย่างนี้เอาเงินไปใช้ทำอะไรครับ ไปเลี้ยงเด็กค่ะ 3,000 เอาไปเลี้ยงเด็กอะไรครับ 2,000 ค่ะ อ๋อ2,000 เอาไปเลี้ยงเด็ก 2,000 เลี้ยงยังไงครับ 2,000 เลี้ยงเด็ก โอ้ ไง หนูไอติมอย่างก็เลี้ยงไปแหละ อ๋อ แล้วเป็นเซียนหวยเนี่ยรู้จักป่าอะไรที่ต้องไปครับ ถ้าป่าก็ป่าคำชะโนดนี่คะ อ๋อ ถ้ามันเป็นวิธีฝันใช้วิธีอะไรครับเบอร์ 2 อ๋อมันมีครั้งหนึ่งค่ะที่แบบว่าเหมือนปูเดินเข้ามาปู8ขาแน่นอนมาตัว18181แน่นอนจ้ะ หมดเวลา ผมไม่รู้นะว่าเบอร์ 2อ่ะถูกลอตเตอรี่ทุกงวดหรือเปล่า แต่ที่บ้านน่าจะมีใครสักคนทำงานอยู่ที่สลากกินแบ่ง รู้ลึกรู้จริง เทคนิคของนิโอนี่น่าสนใจเหมือนกันเขาใช้วิธีการถามจี้ไปที่เบอร์ 2 อันนี้ตั้งใจใช่ไหมให้ตกใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม จริงๆก็ตั้งใจครับเพื่อให้ 2 หลุดครับ มันกลายเป็นติดขัดไปหมดครับเบอร์ 2 พอได้แบบโดนจี้ไปแบบหลายคำถาม เอาล่ะ แต่ละท่านเนี่ยจะมีป้ายกันอยู่คนละ3หมายเลขนะครับ เตรียมไว้คนละหมายเลขเดียวไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอผมให้เลือกก็ให้ชูขึ้นมาทีละคนนะคริสมั่นใจไหมที่กำลังจะตอบเนี่ย ผมมั่นใจว่าไม่ใช่เบอร์ 3 แต่ตอนเนี้ยพอหลังจากที่นีโอเริ่มถามเยอะๆ ผมก็เริ่มไม่มั่นใจเบอร์ 2 แล้ว ใช่ แต่ว่าเบอร์ 1 มาแรงมาก ถามน้อยอย่างเงี้ยเหรอคะ ก็เลยมั่นใจชัดอย่างเงี้ยเหรอคะ นี่พยายามกลบเกลื่อนถ้าไม่ใช่เบอร์ 1 ผมเป็นลูกหมาเลยอะ เด็กอะเด็กดูครุ่นคิดมากมั่นใจไหม ตอนแรกอะผมมั่นใจเบอร์ 2 มากเลยครับ แต่สักพักหนึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเบอร์ 1 เพราะเขาแบบอาจจะหลอกว่าแบบเห็นสายตาเขาแบบนิ่งมากเลยนะ แต่ใจผมยังคิดว่าเป็นเบอร์ 2 วิธีการตีภาพของเขามันมีเลขขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยโดยที่การแบบไม่ใช่ฝันอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาละทั้ง 4 คนวิเคราะห์แล้วได้ข้อมูลพร้อมแล้วนะครับ พอผมบอกให้ยกขึ้นยกพร้อมกันทั้ง 4 คนเลยนะครับ ครับ โชว์หมายเลขออกมานะครับ เตรียมตัวนะครับ ยกครับ เฮ้ย1-1-2ว่ะพ่อน เฮ้ย เอาว่า 2-1-1 โอ้โห ออกมาสูสีกันมากทั้ง 2 หมายเลข แล้วก็ไม่มีใครเลือกหมายเลข 3 ไปด้วยเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นป่าบ้างล่ะครับ ป่าเลือกเลขไหนครับ ผมชอบความคล่องแคล่วของหมายเลข 2 มากอะดูเขาตอบไวเหมือนแบบเขาทั้งตื่นและหลับเป็นเรื่องตัวเลขตลอดเวลารู้สึกได้เลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มีใครทายถูกไหม หรือโดนหลอกหมดทั้ง 4 คนรวมถึงผมด้วย
และผู้ที่ถูกลอตเตอรี่ทุกงวดติดต่อกันมา 1 ปีเต็มๆ ได้แก่ เป็นไง ใครเป็นคนบอกดัดเบอร์ตามใครพูดกับผม ผมว่าเขาไม่ใช่แน่นอน คือเลข อย่างนั้นเลยเหรอ 3 ผมว่าเขาไม่ได้เป็นคนซื้อลอตเตอรี่ถูกทุกงวดแน่นอน ไม่ได้เป็นคนซื้อลอตเตอรี่ถูกทุกงวดแน่นอน มึงก็ไม่ต้องเชื่อกูสิ มึงก็ไปเชื่อกู โอเค เรามารู้จักกับหมายเลข3กันครับ ชื่อแกงค่ะ คุณแก๊งนะครับ ค่ะ โอ้ย เล่าให้ฟังหน่อย ถูกทุกงวดจริง ๆ ใช่ไหม ค่ะจริงๆ มันน่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนของอายุค่ะ ตั้งแต่ประมาณเมษาที่แล้วก็ถูกแล้วก็ถูกมันเรียกพอถูกแล้วก็ไปทำบุญก็ถูกทบไปเรื่อยๆ ซื้องวดละกี่ใบ มากสุดเคยถึง 10 ใบ แต่บางทีเราไม่ได้ซื้อเองเราแบบเอาเงินไปฝากคนนั้นคนนี้ซื้อเขาก็ถูกในจำนวนเงินของเราด้วยอะไรเงี้ยก็ให้เรามา อยากถามเบอร์ 2 ค่ะ โอเค เพราะเป็นเบอร์ที่ดูรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับลอตเตอรี่ รู้เพราะอะไรรู้ไหมคะ ครับ รู้เพราะเล่นทุกงวดแล้วก็ไม่ถูกสักงวดแล้วอีเนี้ยถูกทุกงวดแล้วก็รีพายสตอรี่อีนี่ก็โอ้โหไม่อะไรกันเลยทุกงวดที่บอกมามึงบอกเลขมาปุ๊บไม่ถูก ส่วนอีก 2 ท่านจริง ๆ แล้วทำอะไรครับหมายเลข 2 ชื่ออะไรครับ ชื่อคำถามค่ะ เป็นครีเอทีฟใน GMMTV นี่แหละค่ะใช่ค่ะ Dream ค่ะ ก็ครีเอทีฟรายการใน GMMTV นี่แหละค่ะก็คลุกคลีในวงการนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วทั้งหมดเนี่ยก็ซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดนั่นแหละ ทุกงวดค่ะ เพียงแต่ว่าคนที่ถูกทุกงวดมีอยู่คนเดียว มีคนเดียวค่ะ ขอบคุณปรัชนีทั้ง 3 ท่านมากเลยครับ ขอให้โชคดี ขอให้รวย สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับ ก็เป็นเรื่องทักษะในการสื่อสารทั้งหลาย ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องหน้าเหมือนน้องทั้ง 4 คนนะที่จำเป็น จริง ๆ ในชีวิตประจำวันคนทำงานเบื้องหลังหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนที่โรงเรียนก็ตามทีเนี่ยทักษะการสื่อสารก็เป็นเรื่องจำเป็นครับ การฟัง การพูด การตั้งคำถาม การหาข้อมูลล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่มันจะทำให้เราใช้ชีวิตกันได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ โอ้ยวันนี้ต้องบอกว่าเราได้รับความรู้จากฝ่ายเยอะมากนะครับ เยอะมาก วิธีการเอาชีวิตรอดในยุคนี้ด้วย แล้วก็วิธีการสัมภาษณ์หรือวิธีการถามต่างๆนะครับวันนี้ขอบคุณป่ามากเลยนะครับที่มาให้ความรู้เน้นๆกับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ ซึ่งเรื่องทั้งหมดที่เราพูดคุยกันก็เป็นเรื่องที่ทุกๆคนก็จะต้องปรับใช้นะครับประยุกต์เพื่อให้เราต้องรอดในยุคสมัยนี้นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับทักษะด้านการสื่อสารจำเป็นกับทุกคนแค่ไหนครับแล้วเคยมีอะไรที่สื่อสารผิดจนเกิดปัญหาแล้วเรามีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับคอมเมนต์มาบอกกันครับเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปอ่านกันนะครับ เย้ผมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับมูลนิธิ SCG นะครับที่ให้สำคัญกับการเตรียมพร้อมคนเด็กไทยผ่านแคมเปญ Learn to Earn เรียนรู้เพื่ออยู่รอดครับ และนะครับผมยังมีอีก 2 EP นะครับในครั้งหน้านะครับผมบอกเลยว่าเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์ในโลกออนไลน์นะครับทำรายการมากมายนะครับแต่จะเป็นใครเนี่ยผมต้องอุบไปก่อนเพราะยังบอกไม่ได้ใครสนใจเรื่องการทำ YouTube หรือว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยห้ามพลาดครับ โอ้ดีเลยครับทุกๆคนครับฝากทุกๆคนนะครับติดตามรายการ Young Survivors รุ่นนี้ต้องรอดนะครับผมทาง YouTube Channel GMTV ครับ Facebook Fanpage Learn to Earn ครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ Young Survivors รุ่นนี้ต้องรอด ป่าครับผมมีคำถามหนึ่งครับแต่ว่าผมอาจจะผิดก็ได้นะ นะ ป่าเนี่ยเป็น leadership ในงานต่างๆ ใช่ไหมครับผมแล้วถ้าในพาร์ทของครอบครัวล่ะครับป่าเป็นหรือว่ามีคนเป็นมากกว่าป่า อยู่ที่ออฟฟิศผมเป็นลีดเดอร์ ครับ อยู่ที่บ้านผมเป็นมินเนี่ยนเลยครับ เราต้องเรียนรู้การเป็นผู้ตาม แล้วพอเราไปออฟฟิศเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผู้ตามเขาต้องการคืออะไรบ้างเพนพอยต์ของเขาคืออะไร บ้าบอเรียนรู้จากความรัก